บอกรักเป็นพันพันคำไม่พ้นจำต้องเลิกราไม่อยากให้เราทำร้ายกันมากกว่านี้เพราะยิ่งฝืนยิ่งทรมานยิ่งรักก็ยิ่งจำใจต้องไปจากตอนที่ยังมีความรักเหลืออยู่เก็บไว้ในวันที่คิดถึงกันของขวัญของการเวลาคือเรื่องราววันดีๆแต่วันนี้เราต้องยอมรับหมดหนทางเพราะยิ่งฝืนยิ่งทรมานยิ่งยื้อยิ่งรู้ว่าเข้ากันไม่ได้อยู่ไปก็คงมีแต่เสียน้ำตาที่เราเคยมีเก็บไว้ในวันที่คิดถึงกันสุดท้ายคือเราทำร้ายกันเองสวัสดีค่ะค่ะพวกเราเฮิร์สนะคะจากค่ายวอเตอร์ดักและเพลนเซาค่ะกิ๊บจิมเบ้ค่ะอาพลอยค่ะร้องนำค่ะยีนค่ะกีตาร์ค่ะวันนี้มาฝากเพลงใหม่ของพวกเราที่ชื่อเพลงบล็อกนะคะหลังจากหายไปประมาณปีครึ่งเริ่มต้นมาจากการที่เราหลายคนต่างไปบ้านพี่เกดแล้วก็ไปแต่งเพลงกันก่อนหน้านี้ค่ะแล้วก็มีความรู้สึกแบบคาราคาซังกับคนรักอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเศร้าแล้วก็พูดกันในวงนะคะแล้วพี่เกดก็ดึงจุดตรงนั้นไปทำเป็นเพลงที่มีเนื้อหาเดียวว่าเราแบบว่ามีความสัมพันธ์แต่ว่ามันไปไม่ได้แล้วมันสุดทางแล้วแต่ว่าอย่าฝืนกันอีกเลยก็เลยมานั่งปลอบแล้วก็แบบว่าอย่ารอ
องไห้เออไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ายังไงความรักที่ดีๆก็ยังเก็บไว้ได้ถึงแม้เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเอ็มวีนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของคนสองคนที่ใช้ชีวิตอยู่บ้านหลังเดียวกันความสัมพันธ์ของคนจากที่รักกันมันมีการแต่ว่าระหองระแหงมันมีการแผลขึ้นมันเกิดแผลขึ้นมันเกิดสภาพความทรงจำต่างๆก็ขึ้นมาเนาะว่าแบบเราเคยรักกันยังไงเรามันเคยเป็นยังไงคือทุกอย่างสองคนก็ถ่ายทอดออกมาว่ามันเคยดีแต่ว่าวันหนึ่งที่มันเหมือนมันหมดรักกันแล้วอะแต่มันยังต้องทนกันอยู่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรก็เลยบอกลากันมาปลอบกันดีกว่าว่าไม่เป็นไรนะยังไงเราก็เคยรักกันมากกว่าค่ะก็ขอฝากเพลงปลอบนะคะของพวกเราด้วยนะคะเฮอร์สนะคะก็ห่างหายกันไปนานประมาณ1ปีครึ่งนะจากเพลงยังคงคอยก็หวังว่าเพลงปลอบน่าจะทำให้ทุกคนชอบได้เหมือนเพลงยังคงคอยนะคะฝากด้วยค่ะก็ช่องทางการติดต่อก็มี Facebook นะคะของ What The Rock Music นะคะแล้วก็ Facebook ของพวกเรานะคะ Official Hers นะคะแล้วก็ Instagram Official Hers Band นะคะหรือว่าจะเป็นทางสตรีมมิ่งต่างๆเช่น Joox หรือว่า Apple Music ต่างๆก็ไปดาวน์โหลดกันได้เลย